อีกรายแล้วค่ะสำหรับแนวร่วมกลุ่ม3นิ้วโดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาจำคุก3 ปีกับขนุนศิรภพนักศึกษาปริญญาโทอายุ23 ปีในคดีมาตรา112ปราศัยในม็อบ18พฤศจิกาไปราษฎรประสงค์เมื่อปี63แต่ศาลลดโทษให้1 ใน 3เพราะเห็นว่าให้การเป็นประโยชน์เหลือจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาส่วนข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบชุมนุมศาลพิพากษาว่าไม่มีความผิดเพราะไม่ใช่ผู้จัดการชุมนุมขณะนี้อยู่ระหว่างการรอฟังคำสั่งการยื่นประกันตัวศิรภพระหว่างอุทธรณ์คำพิพากษาก่อนจะออกไปจากห้องพิจารณาขนุนได้ฝากข้อความเผยแพร่ต่อสาธารณะว่าแม้ว่าคำตัดสินจะเป็นเช่นนี้แต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุดกรณีนี้เดิมมีผู้ถูกดำเนินคดีทั้งหมด2 รายได้แก่ศิรภพจำเลยที่1และจัสตินชูเกียรติแสงวงศ์จำเลยที่2แต่ในนัดสืบพยานจำเลยครั้งแรกศาลมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีในส่วนของชูเกียรติออกไปเนื่องจากไม่เดินทางมาศาลสำหรับเหตุในคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่18พฤศจิกายนปี63ศิรภพและชูเกียรติได้เข้าร่วมการชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์ก่อนมีการเดินขบวนไปยังหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติการชุมนุมดังกล่าวจัดขึ้นภายหลังเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่จะไปชุมนุมที่รัฐสภาในวันที่17พฤศจิกายนปี63ในการชุมนุมดังกล่าวผู้ชุมนุมผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยบนรถบรรทุกติดเครื่องขยายเสียงระหว่างการเคลื่อนขบวนโดยศิรภพได้กล่าวถึงบทบาทของกษัตริย์ที่มีต่อระบบประชาธิปไตยของไทยบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการโอนย้ายกองทัพเป็นของส่วนพระองค์สถานะของประชาชนที่สัมพันธ์กับสถาบันกษัตริย์เมื่อวันที่6พฤษภาคม64ศิรภพและชูเกียรติได้ถูกพนักงานอัยการสั่งฟ้องทั้งสิ้น3ข้อกล่าวหาได้แก่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ฝ่าฝืนพรบชุมนุมสาธารณะพศ2558และพรกฉุกเฉินหลังศาลรับฟ้องทนายความได้ยื่นประกันตัวศิรภพด้วยเงิน 150,000 บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์ต่อมาศาลยกคำร้องขอประกันตัวโดยให้เหตุผลว่าพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาพยานหลักฐานที่ปรากฏและพฤติการแห่งคดีตามคำฟ้องโจทก์และเห็นว่าศิรภพถูกฟ้องในความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและคดีมีอัตราโทษจำคุกสูงกรณีนี้จึงมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหากปล่อยชั่วคราวจำเลยที่1อาจก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับที่โจทก์ฟ้องคดีนี้ซ้ำอีกแม้ในความเป็นจริงศิรภพถูกกล่าวหาตามมาตรา112ในคดีนี้เพียงคดีเดียวต่อมาในวันที่9พฤษภาคม64หลังการไต่สวนคำร้องประกันตัวในวันก่อนหน้าคือ8พฤษภาคม64ศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวศิรภพโดยกำหนดเงื่อนไขไว้ว่าห้ามทำกิจกรรมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่สร้างความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลและให้มาศาลตามกำหนดนัดทุกนัดทำให้ศิรภพถูกขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทั้งหมด4 วันก่อนถูกปล่อยตัวภาพรวมการสืบพยานศิรภพให้การปฏิเสธข้อหา112โดยระบุว่าปราศัยเกี่ยวกับบทบาทของกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยและสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตามความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายและให้ความเคารพต่อสถาบันกษัตริย์เช่นบุคคลทั่วไปล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความว่าด่วนศาลส่งคำร้องประกันขนุนศิรภพคดีมาตรา112ให้ศาลอุทธรณ์สั่งทำให้ต้องถูกควบคุมตัวส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ